เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะป่นปลาค่ะพร้อมด้วยผักต้มที่เราเก็บมาจากริมคลองข้างบ้านนะคะชื่อผักคริสโคลค่ะเป็นผักป่าแต่ท่านได้มาเปิดไปพร้อมๆกันเลยค่ะเพื่อนๆต้มน้ำปลานะคะน้ำเดือดแล้วใส่ปลาลงไปยี่ห้อพันท้ายนรสิงห์ค่ะปลาทูน่าสดนะคะเราซื้อแบบสำเร็จเนี่ยค่ะใส่ครัวส่วนผสมการทำน้ำพริกป่นปลาของผักกาดหอมก็ไม่มีอะไรมากนะคะมีมะนาวค่ะแล้วก็กระเทียมพริกป่นมะเขือเทศแล้วก็ต้นหอมซอยค่ะมะเขือเทศนี้เดี๋ยวเราจะนำใส่กับเลยค่ะหย่อนลงไปในขณะที่ปลาสุกแล้วพร้อมที่จะปรุงนะคะพอให้มะเขือมันสุกค่ะต้มน้ำให้เดือดนะคะใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะเรามาทำการลวกผักกาดนี่นะคะคริสโคลผักป่าที่เราเก็บมานะคะเนื้อปลาทูน่าสดต้มน้ำปลาหอมมากเลยค่ะตอนนี้ก็เตรียมพักไว้ให้เย็นนะคะแล้วก็ที่เรานำมะเขือไปต้มก็สุกแล้วพร้อมที่จะป่นผักเรากำลังลวกอยู่ค่ะเรามาตำกันค่ะนี่นะคะกระเทียมพริกป่นพริกป่นโทษนะผักกาดหอมทานเผ็ดค่ะเผ็ดมากใส่เนื้อปลาที่เราต้มสุกแล้วค่ะลงไปพร้อมทั้งมะเขือเทศที่เราต้มไปกับเนื้อปลานะคะมะเขือเทศสุกก็ค่อยๆตำแบบบดนะคะให้เครื่องมันเข้ากันเมื่อเนื้อปลาละเอียดแล้วใส่น้ำปลาลงไปค่ะน้ำปลาลงไปตามชอบเลยใครชอบชูรสก็ใส่นะคะบีบมะนาวค่ะเปรี้ยวตามชอบใจเลยนะคะออกรสเปรี้ยวหน่อยก็ดีค่ะเพราะว่าปลาจะได้ไม่มีกลิ่นคาวแต่ปลานี้ไม่คาวนะมันด้วยค่ะปลาทูน่ามาครีนชิลีคือเนื้อปลาอัดนะคะหอมซอยต้นพูยูเลิกที่เราไม่ได้กินทั้งรากนะคะแช่ไว้ในขวดแก้วแล้วก็ตัดยอดมันมาปรุงอาหารเหยาะน้ำปลาด้วยนะคะทิปรสหอมๆค่ะเพราะว่าปลาไม่เค็มต้องชิมดูก่อนนะคะใครชอบชูรสก็ปรุงลงไปตามชอบใจค่ะเปรี้ยวเอาเค็มตามรสเลยผักกาดหอมก็ใช้สูตรของผักกาดหอมเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะตำป่นเนื้อปลาทูน่าสดนะคะป่นปลาค่ะพร้อมด้วยผักต้มที่เราเก็บมาจากริมคลองข้างบ้านนะคะชื่อผักคริสโคลค่ะเป็นผักป่าแต่ท่านได้มาเปิดไปพร้อมๆกันเลยค่ะเพื่อนๆวิธีทำง่ายๆทำกินง่ายๆสไตล์ครัวต่างแดนนะคะ